สวัสดีครูแคทค่ะการเลือกเลี้ยงแมวที่มีสายพันธุ์อุปนิสัยให้เหมาะกับคนเลี้ยงมาทำความรู้จักเพิ่มกันค่ะสายพันธุ์แมวปัจจุบันมีแมวมากกว่า70บวกสายพันธุ์ทั่วโลกแบ่งหลักๆได้เช่นมีทั้งเป็นขนยาวเปอร์เซียนเมนคูนกับขนสั้นบริติชช็อตแฮร์อเมริกันช็อตแฮร์และอาจมีสายพันธุ์เฉพาะสยามเมเซ่เบนก้าแต่ละสายพันธุ์นิสัยกับการดูแลที่ต่างกันชัดเจนตัวอย่างสายพันธุ์ยอดนิยมและนิสัยของน้องแมวแต่ละตัวก็อาจมีอุปต่างกันบ้างหนึ่งสายวางตัวนิ่งอ่อนโยนอยู่แบบสงบเปอร์เซียนรักโดบริติชช็อตแฮร์นิสัยที่แสดงออกความสุภาพเงียบอ่อนแบบนุ่มๆเหมาะกับคนเครียดจัดอารมณ์ร้อนผลลัพธ์อาจช่วยลดอารมณ์ร้อนได้ดีความแก้วชิดของแมวกับผู้เลี้ยงและระยะเวลาช่วยบำบัดเทอร่าปี2สายพลังสูงขี้เล่นน้องแมวพันธุ์เบนเก้าน้องแมวอาบิสซิเนียนรวมน้องแมวอย่างดีวอนเร็กซ์นิสัยที่มีความซุกซนฉลาดชอบปีนต้องการกิจกรรมอยู่ตลอดเวลาน้องแมวสายนี้จะเหมาะกับคนแอคทีฟคิดคอนเทนต์เรียกยอดไลค์ช่วยสร้างอาชีพมีรายได้ทาสแมวและน้องแมวยังสนุกกับงานอีกต่างหาก3สายพูดเก่งขี้อ้อนมีแมวไทยสายพันธุ์แมวพันธุ์สยามเมเซ่เรียกอีกชื่อแมววิเชียรมาศแมวพันธุ์เบอร์เมเซ่แมวพันธุ์โอเรียนทัลอุปนิสัยเป็นน้องแมวที่ชอบคุยกับเจ้าของต้องการ attention สูงได้เพื่อนคุยอยู่ข้างตลอดเวลาเหมาะกับคนเหงาชอบอยู่บ้านไม่ชอบสังสรรค์แมวสายพันธุ์นี้นิสัยรักความอิสระน้องแมวรัสเชียนบลูน้องแมวนอร์วีเจียนฟอเรสต์นิสัยเมื่อแมวกับคนที่มีความเหมือนกันอยู่ลำพังได้ไม่ง้อคนมากเหมาะกับคนทำงานหนักคนที่ทำงานอยู่กับบ้านมีแมวข้างๆการเลือกแมวควรให้เข้ากับนิสัยคนเลี้ยงสำคัญมากเพราะแมวแต่ละพันธุ์มีบุคลิกที่เฉพาะอย่างชัดเจนคนควรให้ความสำคัญกับวิธีเลี้ยงแมวให้ถูกต้ององค์ประกอบที่สำคัญคือมีอาหารได้คุณภาพโปรตีนสูงน้ำสะอาดดื่มควรสะอาดแนะนำควรเปลี่ยนบ่อยๆมีห้องน้ำใส่กระบะทรายสะอาดพบแพทย์รับวัคซีนและการรับการตรวจสุขภาพเมื่อครบกำหนดพฤติกรรมน้องแมวจำเป็นทาสแมวต้องมีความเตรียมพร้อมทำความเข้าใจอย่างมากแมวเป็นสัตว์รักความปลอดภัยไม่ชอบเสียงดังและความเปลี่ยนแปลงย้ายที่นอนบ่อยๆที่กินอาหารรวมถึงการมีกิจกรรมระหว่างน้องแมวกับทาสแมวที่เคยทำต้องสม่ำเสมอไม่ลืมแมวจะเครียดสิ่งที่ต้องมีที่ให้น้องแมวลับเล็บของเล่นตุ๊กตาหนูนกนึกเสียงสั่นได้จะชอบมากรวมถึงมีพื้นที่ส่วนตัวประจำของน้องแมวเลี้ยงถูกวิธีน้องแมวจะมีนิสัยดีสุขภาพที่ดีน้องแมวก็จะมีชีวิตอยู่กับเรานานๆ